พาทรสัญญาแล้วว่าจะแต่งงานกับข้าแต่ทุกคนกำลังขัดขวางเขาไม่มีใครยอมให้เราได้ใช้ชีวิตร่วมกันชาติก่อนฐานันดรศักดิ์เป็นเครื่องกีดกันข้ากับออกยาพิชิตแสนพลผู้เจียมตัวคนนั้นไม่ยอมทำสิ่งผิดเกินศักดิ์ทั้งที่เรารักกันจนตายแทนกันได้ขอชาตินี้ไม่มียศถาบรรดาศักดิ์กีดกันแต่กลับเป็นทุกคนที่ตราหน้าว่าข้าผิดตราหน้าว่าข้าไม่สมควรได้รับรักคืนเจ้าเองก็ไม่เห็นใจความรักของข้าทิพย์ชายท่านจะเห็นแก่ความรักของท่านคนเดียวไม่ได้มันผิดท่านต้องให้รักของท่านสร้างสิ่งดีงามไม่ใช่สร้างทุกข์ให้คนอื่น